Oh yeah yeah oh ไม่เอาจะไม่พูดจะไม่บอกใครว่าหนูเป็นรุ่นลูกที่พี่นั้นบอกไปขยับเข้ามาอีกนิดขยับเข้ามาชิดเพราะไม่อยากติดคุกแอบหลงรักหนูหมดใจไม่เอาจะไม่พูดจะไม่บอกใครว่าหนูเป็นรุ่นลูกที่พี่นั้นบอกไปขยับเข้ามาอีกนิดขยับเข้ามาชิดเพราะไม่อยากติดคุกแอบหลงรักหนูหมดใจมันน่ารักเกินไปพี่ไม่กล้าทักเพราะหนูจะโดนใจแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะพี่อยากได้เมียเด็กแล้วใจพี่ทำไงเพราะพี่ชอบเด็กฟันเล็กอย่าไปสนใจไม่ว่าคนไหนหนูอย่าสนใครเข้าใจใช่ไหมพี่ยังบอกให้หนูเข้าใจพี่บ้างก็ดีไม่ใช่คนเจ้าชู้เข้าใจพี่น่าชอบดีพี่นั้นรักหนูน่ารู้หรือเปล่าไม่ได้ขึ้นที่อายุเหมือนกับที่ได้ข่าวแล้วพี่ต้องทำยังไงให้หนูรักพี่สักทีให้พี่ดูแลได้ไหมได้โปรดเธอหน้าเบบี้ได้โปรดอย่ารังเข้าใจไหมถ้าหนูไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ว่าพี่นี่มีไปไหนจะคอยดูแลอย่างดีไม่ห่างอยากจะบอกให้รู้ว่าอยู่ของพี่มันไม่สำคัญเท่าหนูแล้วหนูจะได้รู้รักที่พี่ให้หนูไปจนหมดใจและหนูหันมาจ้องตาพี่ไม่เอาไปบอกใคร Oh yeah Oh yeah yeah Oh ไม่เอาจะไม่พูดจะไม่บอกใครว่าหนูเป็นรุ่นลูกที่พี่นั้นบอกไปขยับเข้ามาอีกนิดขยับเข้ามาชิดเพราะไม่อยากติดคุกแอบหลงรักหนูหมดใจไม่เอาจะไม่พูดจะไม่บอกใครว่าหนูเป็นรุ่นลูกที่พี่นั้นบอกไปขยับเข้ามาอีกนิดขยับเข้ามาชิดเพราะไม่อยากติดคุกแอบหลงรักหนูหมดใจมันน่ารักเกินไปพี่ไม่กล้าทักเพราะหนูจะโดนใจแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะพี่อยากได้เมียเด็กแล้วใจพี่ทำไงเพราะพี่ชอบเด็กฟันเล็กอย่าไปสนใจไม่ว่าคนไหนหนูอย่าสนใครเข้าใจใช่ไหมพี่ยังบอกให้หนูเข้าใจพี่บ้างก็ดีไม่ใช่คนเจ้าชู้เข้าใจพี่น่าชอบดีทุกคำที่พี่นั้นบอกมันฟังดูเหมือนคำกระจอกไม่อยากให้หนูคิดมากแต่ว่าพี่น่ะคิดไปก่อนละปล่อยให้คิดไปไกลรักแล้วไม่รู้ทำไงให้โอกาสสักครั้งลองคบกับพี่แล้วจะติดใจลองมองมาสักนิดเถอะพี่นั้นไม่มีฤทธิ์ปล่อยให้พี่ต้องคิดพี่ไม่ร้ายมันอย่างพี่บิ๊กอยากได้มาเป็นคู่ครองเหมือนตัวร้ายกับพระรองพี่ตอนจบสุดท้ายกลายเป็นหนังที่ดูแล้วง่วงนอนจะไม่บอกใครว่าหนูเป็นรุ่นลูกที่พี่นั้นบอกไปขยับเข้ามาอีกนิดขยับเข้ามาชิดเพราะไม่อยากติดคุกแอบหลงรักหนูหมดใจไม่อยากจะไม่พูดจะไม่บอกใครว่าหนูเป็นรุ่นลูกที่พี่นั้นบอกไปขยับเข้ามาอีกนิดขยับเข้ามาชิด ขอถามความรู้สึกของคนที่มายืนรอครับยังอยากเล่นอยู่ไหมครับไม่เอาจะทำก็ไม่เป็นไรเพราะพี่อยากได้เมียเด็กแล้วใจพี่ทำไมต้องชอบเด็กอย่าไปสนใจ หลังจากรอคิวมาก็เกือบชั่วโมงแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่เห็นมาเรื่อยๆก็ฝากบอกพ่อบอกแม่อยู่ในถังใต้บ่อน้ำแข็งแล้วค่อยว่างค่อยสร้างให้เป็นสะพานไว้เดินข้ามไปยังหนทาง